อันนี้นะคะเราก็จะเห็นน้องลูกเรือมาทำ safety demonstration ให้ดูตลอดเลยนะสิ่งนี้นะคะเครื่องบินทุกลำก็ต้องมีเหมือนกันนะเราเรียกกันว่า Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight QR966. Hello lovely cabin crew สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่จุ๋ม Expresser Gata และวันนี้ค่ะ Ink for Fly EP 2 พี่จุ๋มจะพาน้องๆมารู้จักกับ12 Safety Equipment เป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะที่เราค่ะในฐานะลูกเรือเนี่ยจะได้เจอบ่อยๆเลยนะคะแล้วก็จะต้องรู้ด้วยนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยเราใช้ทำอะไรมันมีวิธีการนะคะที่จะออกเสียงยังไงก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่จุ๋มด้วยนะพี่จุ๋มจะได้มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้น้องๆทุกสัปดาห์เลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยอย่างแรกเลยคือ life jacket อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อชูชีพนั่นเองค่ะเราก็จะเห็นน้องลูกเรือนะคะมาทำ safety demonstration ให้น้องๆดูตลอดเลยนะคะสำหรับคนที่เคยเดินทางบนเครื่องบินนะเสื้อชูชีพค่ะเราจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะที่เครื่องเนี่ยจะต้องไปลงจอดในน้ำนะคะและในเครื่องบินแต่ละลำเนี่ยค่ะก็จะมี life jacket ในทุกซีทเลยในฐานะ cabin crew หรือเป็นลูกเรือเนี่ยค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเช็ควันหมดอายุนะคะว่ามันยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเสื้อชูชีพบนเครื่องบินเรามาดูในรูปของประโยคบ้างนะคะเวลาเราจะพูดถึง life jacket เนี่ยในกรณีฉุกเฉินเราจะคุยกับผู้โดยสารยังไงนะเราจะคุยกันแบบนี้ค่ะ In case of emergency you can find your life jacket under the seat In case of emergency you can find your life jacket under the seat ตรงนี้ก็จะเป็นประโยคที่เราพูดแต่ว่าหวังว่าคงจะไม่ได้พูดกันนะตาน้องๆนะคะลองพูดประโยคนี้ไปพร้อมกันค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะหวังว่าน้องๆจะออกเสียงกันได้นะคำที่สองค่ะคือ seat beltเข็มขัดนิรภัยนั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วเนาะเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะคะก็เหมือนกันที่เราไปขึ้นรถยนต์เลยปกตินะคะเราก็จะบอกผู้โดยสารนะให้รัดเข็มขัดนะในช่วงระหว่างเครื่องขึ้นเครื่องลงแล้วก็ในระหว่างที่เครื่องบินตกหลุมอากาศตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ประโยคนี้นะในการบอกผู้โดยสารทุกครั้งเลยนะคะ Please fasten your seat belt Please fasten your seat belt กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยเมื่อไหร่ก็ตามที่สัญญาณไฟให้รัดเข็มขัดเปิดขึ้นถึงตาน้องๆนะคะลองกันค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะเก่งมากๆเลยไปต่อกันคำถัดไปค่ะมันคือ oxygen mask หน้ากากออกซิเจนที่เราจะใช้ในสถานการณ์ decompression ปกติแล้วเนี่ยตอนที่เราเห็นลูกเรือมาสาธิตใช่ไหมเขาก็มักจะบอกว่าเวลาใส่หน้ากากออกซิเจนเนี่ยอย่าลืมนะคะใส่ให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยใส่ให้คนอื่นค่ะเพราะการดูแลตัวเองนะสำคัญที่สุดเลยในฐานะลูกเรือเองก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบินมันจะมีโมเมนต์ที่ผู้โดยสารต้องการขอความช่วยเหลือเราก็ต้องอย่าลืมสวมหน้ากากออกซิเจนให้กับตัวเองก่อนเสมอเลยต้องห้ามลืมเด็ดขาดเดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงกันค่ะ Oxygen masks will drop automatically in case of emergency Oxygen masks will drop automatically in case of emergency หน้ากากออกซิเจนค่ะจะ drop ลงมาโดยอัตโนมัติเมื่อถึงสถานการณ์ฉุกเฉินถึงตาน้องๆลองพูดบ้างแล้วค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันคำที่4 safety card
มันก็คือไอตัวบัตรแนะนำความปลอดภัยเวลาเราขึ้นเครื่องค่ะเราจะเห็นตรง pocket seat ด้านหน้านะมันจะเป็นลักษณะแบบกระดาษ1แผ่นค่ะที่จะมีคำแนะนำในการเปิดประตูฉุกเฉินหรือว่าตัว aircraft layout ว่ามันมีทางออกฉุกเฉินที่ไหนได้บ้างนะคะเวลาเกิดสถานการณ์ขับขันขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้ทำตามได้นะเราเรียกกันว่า safety instruction ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ในฐานะลูกเรือเองแล้วก็ในฐานะผู้โดยสารเองนะจะต้องทำความคุ้นชินเวลาเดินทางเนี่ยพยายามเก็บข้อมูลนะคะเวลาเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นจะได้ปฏิบัติตัวถูกในฐานะลูกเรือเนี่ยค่ะเราก็จะต้องเช็คว่าในทุกซีทมีบัตรแนะนำความปลอดภัยนี้ให้กับผู้โดยสารด้วยตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสายการบินนะว่าเขามีมาตรการยังไงแต่ปกติตามกฎแล้วเนี่ยในทุกซีทค่ะมันจะต้องมีแผ่น safety card ตรงนี้ค่ะ1แผ่นให้กับผู้โดยสารทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะ Please read the safety card in your seat pocket. Please read the safety card in your seat pocket. ตาน้องๆพูดบ้างนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะเก่งมากๆเราไปต่อกันเลยคำที่5มันคือ emergency exit emergency exit ก็คือทางออกฉุกเฉินของเครื่องบินนั่นเองค่ะโดยปกติเนี่ยแต่ละเครื่องบินนะคะมันจะมีทางออกฉุกเฉินทางซ้ายขวาหน้าหลังตรงกลางค่ะก็แล้วแต่ชนิดของเครื่องบินนั้นๆในฐานะที่เราเป็นลูกเรือเนี่ยเราก็จะได้รับหน้าที่ด้วยนะเป็นคน operate ประตูนะเป็นคนเปิดปิดประตูในสถานการณ์ธรรมดาและในสถานการณ์ฉุกเฉินมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ This aircraft has 8 emergency exits This aircraft has 8 emergency exits ตาน้องๆบ้างแล้วนะคะเยี่ยมไปเลยค่ะเก่งมากๆเราจะไปดูคำที่6ต่อค่ะสิ่งนี้นะคะเครื่องบินทุกลำก็ต้องมีเหมือนกันนะเราเรียกกันว่า evacuation slide evacuation slideสไลด์ฉุกเฉินนั่นเองมันเป็นเหมือนคล้ายๆสไลด์อันใหญ่ๆที่ติดกับประตูนะคะเวลาที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยตัวสไลด์เนี่ยค่ะมันก็จะมีลมอัตโนมัติเลยนะคะเวลาเราเปิดประตูเนาะเราก็จะใช้ตรงนั้นละค่ะ evacuate ผู้โดยสารที่จะออกจากเครื่องเพราะว่าตัวเครื่องบินเนี่ยมันสูงมากถูกไหมเวลาปกติเราบอร์ดเครื่องบินเรายังต้องใช้แบบบันไดขึ้นลงถูกไหมคะเวลาเราจอดฉุกเฉินนะคะกว่าบันไดจะมาถึงอะไรเงี้ยในเครื่องบินทุกลำก็เลยต้องมีตัวสไลด์ฉุกเฉินตรงนี้ค่ะเอาไว้ใช้อพยพออกจากเครื่องบินเราไปดูตัวอย่างประโยคกัน The cabin crew will use the slide during evacuation The cabin crew will use the slide during evacuation ตาน้องๆพูดบ้างค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะเก่งมากนะคะไม่เสียเวลาค่ะเราไปต่อกันที่คำที่7นั่นแน่เพลินเลยนะก่อนที่เราจะกลับเข้าไปดูเนื้อหาหลักพี่จุ๋มเนี่ยได้รับข้อมูลหลังบ้านมาเยอะมากๆเลยว่าน้องๆต้องการสิ่งนี้ก็คือ ebook Airlines Interview สำหรับน้องที่ยังไม่มั่นใจในการสัมภาษณ์ไม่รู้เลยว่าจะตอบคำถามกรรมการยังไงให้ตรงจุดไม่รู้ว่าจะตอบยังไงให้กรรมการประทับใจนะพี่จุ๋มมานั่งดูแล้วค่ะปัญหาที่พวกเราเจอกันบ่อยๆเลยนะคะก็คือเราไม่แน่ใจว่าคำตอบของเรามันดีพอหรือยังมันจะเป็นคำตอบที่สายการบินอยากที่จะได้ยินจากเราไหมความไม่มั่นใจตรงนี้เองล่ะค่ะทำให้เราไปเกิดอาการช็อตไมค์บ้างแหละพูดไม่ออกบ้างนะหรืออาจจะพูดมากเกินไปจนจับใจความหรือจับประเด็นไม่ได้ปัญหาตรงนี้จะหมดไปเลยนะทุกคนพี่จุ๋มทำ ebook Airlines Interview เล่มนี้นะคะมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะและพี่จุ๋มก็ยังมีตัวอย่างคำถามคำตอบ40คำถามเลยนะที่พี่จุ๋มไปดูและว่าส่วนใหญ่เนี่ยกรรมการถามคำถามไม่พ้นพวกนี้หรอกมันเป็น airline industry เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะวัดพวกเรามันไม่หนีไปมากกว่านี้นะคะแล้วก็ยังมีอีก50 in-flight scenario สถานการณ์บนไฟลท์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นและไม่พอเท่านั้นทุกคนจุ่มรวบรวมสถานการณ์จาก Qatar Airways มาอีก14สถานการณ์ที่พี่จุ่มเจอแบบ
ทุกวันแล้วเราจะต้องแก้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะพี่จุ๋มได้รวบรวมเป็นแนวทางการตอบคำถามเป็นสไตล์พี่จุ๋มเองใครที่ไม่รู้จะตอบอะไรยังไงใช้ตรงนี้ไปเป็นไกด์ไลน์เอามาปรับเป็นแนวคำตอบของตัวเองได้เลยหรือถ้าใครอยากที่จะมีคำตอบเป็นของตัวเองจริงๆนะอยากให้กรรมการเห็นว่าเราแบบออเทนติกจุ๋มก็มี5 เฟรมเวิร์กวิธีการหาคำตอบด้วยตัวเองให้กรรมการเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าคนนี้แหละคือตัวจริงใครนะที่ติดปัญหาเรื่องนี้จุ๋มแนะนำนะดีมากๆเลยเป็นอีบุ๊กนะคะสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องได้เลยเอาไปอ่านที่ไหนก็ได้ในรถไฟฟ้าก็ได้ตอนรถติดก็ได้ตอนพักทำงานก็เอาหนังสือของพี่จุ๋มนะขึ้นมาอ่านขึ้นมาพัฒนาตัวเองปรับความคิดปรับ mindset มาเตรียมตัวสัมภาษณ์งานกับสายการบินไปได้เลยวันนี้พร้อมแล้วนะทุกคนสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าใต้ description ของคลิปนี้ไลค์กดสั่งซื้อกันได้เลยจ้าอุปกรณ์อันนี้นะคะเราจะใช้ในสถานการณ์ที่เกิดไฟไหม้บนเครื่องบินค่ะมันคือถังดับเพลิงนั่นเองเราเรียกกันว่า fire extinguisher ซึ่งตรงนี้ค่ะลูกเรือทุกคนก็จะได้รับการอบรมจากสายการบินเวลาเกิดสถานการณ์นี้มาแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการใช้อุปกรณ์นี้ยังไงเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงหรือเราจะมีวิธีการดับเพลิงยังไงให้มันแบบดับเหตุก่อนนะคะรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวน้องๆเข้าไปเป็นลูกเรือแล้วจะได้รับการอบรมเองโอเคไหมเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ A fire extinguisher is available in the galley A fire extinguisher is available in the galleyอันนี้ก็แปลว่าเราเนี่ยสามารถหาถังดับเพลิงนี้ได้ในครัวของเครื่องบินนะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถังดับเพลิงเนี่ยมันจะอยู่แบบทุกที่ทุกมุมเลยนะมันจะมีโลเคชันของมันนะคะซึ่งหน้าที่ของลูกเรือเนี่ยเราจะต้องไปเช็คด้วยนะว่าไอ้ถังดับเพลิงนั้นมันอยู่ในคอนดิชันที่พร้อมใช้งานหรือเปล่านะคะซึ่งมันก็จะมีเช็คลิสต์ให้เราไปเช็คด้วยตามน้องๆพูดบ้างค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะเก่งมากๆอันที่8ค่ะเราเรียกกันว่า first aid kit เป็นชุดปฐมพยาบาลนั่นแหละค่ะเราจะเอาไว้ใช้ตอนสถานการณ์ที่เกี่ยวกับ medical case ผู้โดยสารป่วยนะคะเราก็จะไปเอายาจากตรงนี้นะและในเครื่องบินแต่ละลำค่ะก็จะมีตัว first aid kit เนี่ยหลายๆตัวเลยนะมันจะมีทั้งแบบ basic นะคะมี aeromedic ซึ่งถามว่ามันจะเหมือนกับตัวชุดปฐมพยาบาลที่เราใช้ที่บ้านไหมนะไม่เหมือนกันนะคะมันจะเป็นชุดปฐมพยาบาลที่อยู่บนเครื่องบินเท่านั้นแต่ว่าอุปกรณ์ข้างในค่ะมันก็จะมียาบางตัวเนาะอย่างเช่นพาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีคล้ายกันนะคะยาลดกรดอะไรแบบเนี้ยค่ะยาอะไรที่มันเป็นชุดยาสามัญประจำบ้านเนี่ยเราก็จะหาได้ใน first aid kit แต่ว่ามันก็จะมีตัวยาอื่นๆนะคะที่เราสามารถหาได้มากกว่าชุดยาสามัญประจำบ้านด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปค่ะเราก็จะได้เรียนรู้รายละเอียดตรงนี้เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกัน The first aid kit is used for minor medical emergencies The first aid kit is used for minor medical emergencies ตาน้องๆลองพูดบ้างค่ะเยี่ยมมากๆค่ะมาถึงอุปกรณ์ตัวที่9ค่ะเราเรียกกันว่า smoke detector ตัวจับควันนั่นเองนะคะปกติแล้วนะคะเรามักจะเห็นอยู่ในห้องน้ำนะตรงเหนือศีรษะขึ้นไปนะคะมันก็จะอยู่ตรงแบบเพดานห้องน้ำเลยซึ่งตรงนี้แหละค่ะเขาจะเอาไว้จับควันบุหรี่นะคะสำหรับคนที่ชอบไปแอบนะคะสูบบุหรี่ในห้องน้ำตรงนี้เนี่ยไอตัว smoke detector ค่ะก็จะจับได้ทันทีสำหรับลูกเรือเนี่ยเวลาเราขึ้นไปบนเครื่องค่ะเราก็จะต้องไปเช็คด้วยนะคะว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหมในเครื่องนะคะมันก็จะมีเช็คลิสต์เช่นเดียวกันไอตัวอุปกรณ์ความปลอดภัยทั้งหมดนี้ค่ะมันจะมีเช็คลิสต์ให้เราเช็คในเที่ยวบินนั้นๆนะคะซึ่งเราจะได้รับการอบรมทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกัน Do not tamper with the smoke detector in the lavatory. Do not tamper with the smoke detector in the lavatory. แต่ว่าอย่าไปยุ่งนะคะหรือว่าอย่าไปแตะต้องไอตัว smoke detector ตัวตรวจจับควันเนี้ยในห้องน้ำนะคะอ่ะตาน้องๆพูดบ้างค่ะเยี่ยมมากๆค่ะเก่งมากตัวที่10ค่ะมันคือ
อุปกรณ์ช่วยหายใจสำหรับลูกเรือเราเรียกกันว่า protective breathing equipment protective breathing equipment ก็คือมันจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆเครื่องทำอากาศอะค่ะเราจะใช้ในสถานการณ์ที่ไฟไหม้บนเครื่องบินแล้วก็มีควันออกมาแบบเยอะมากๆแล้วมันหายใจไม่ได้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ตัว protective breathing equipment ตัวนี้นะเอามาสวมหัวไว้ค่ะแล้วมันก็จะแบบปิดหน้าเรานะให้เราแบบหายใจได้สะดวกนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยคกันบ้างค่ะ Cabin crew use protective breathing equipment when fighting fire on board. Cabin crew use protective breathing equipment when fighting fire on board. อ่ะตาน้องๆพูดว่างค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เราไปต่อกันที่คำที่ 11 ค่ะ crash axe crash axe เราเรียกกันว่าขวานฉุกเฉินค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยตลกมากตอนพี่จุ๋มไปบินใหม่ๆนะเราก็งงเหมือนกันว่าอีขวานนี้มันเอาไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยทำไมอยู่บนเครื่องบินต้องมีขวานด้วยหรอมันเป็นอาวุธหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะไอตัวขวานเนี่ยค่ะเราจะเอาไว้ใช้เหมือนแบบเจาะรูนะหรือว่าอาจจะใช้ตอนสมมติว่าประตูมันแจมในสถานการณ์ฉุกเฉินนะบางครั้งอาจจะเปิดประตูไม่ออกนะคะหรือว่าอาจจะมีสถานการณ์ที่มันจะต้องใช้สิ่งของนะคะงัดแงะนะเราก็จะใช้ขวานตรงนี้มันเป็นจุดที่พี่จุ๋มก็อึ้งเหมือนกันนะคะว่ามันแบบจำเป็นบนเครื่องบินอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวน้องๆก็จะได้อบรมเช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องซีเรียสเนาะมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ The crash axe is located in the cockpit for emergency use. The crash axe is located in the cockpit for emergency use ก็คือไอตัวขวานฉุกเฉินเนี่ยค่ะเราจะพบได้ในห้อง cockpit นะคะก็คือห้องกัปตันนั่นเองเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้นนะคะตาน้องๆพูดว่างค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะมาถึงตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะสิ่งนี้เราเรียกกันว่า torch หรือว่า flashlight torch flashlight ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉายนั่นเองค่ะไฟฉายฉุกเฉินทำไมถึงยังต้องมีอยู่ถ้าเราอยู่บ้านธรรมดาเนี่ยเรามักจะไม่ใช้กันแล้วเนาะเราจะไปใช้ไฟฉายในโทรศัพท์แทนนะคะหรือว่าในแท็บเล็ตอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไฟฉายดิจิตอลแบบเยอะแยะมากมายนะคะแต่ทำไมเครื่องบินยังจะต้องมีไฟฉายตัวนี้อยู่ก็เพราะว่าบางครั้งค่ะเวลาเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยแล้วมันจะต้องไปจอดในสถานที่อับสัญญาณบ้างหรือว่ามันไม่มีไฟฟ้าตัวโทรศัพท์ของเรานะคะก็อาจจะแบตหมดได้เนาะไอตัวไฟฉายฉุกเฉินตัวนี้แหละค่ะเขาก็จะทำมาเพื่อที่ได้ใช้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลยบนเครื่องบินนะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะว่าเราจะใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างEach crew member carries a torch during an emergency. Each crew member carries a torch during an emergency. ตาน้องๆพูดบ้างค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์ทั้ง12ชนิดที่เราจะต้องเจอบนเครื่องนะอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะที่พี่จุ๋มเอามาแชร์กันถ้าน้องๆนะคะอยากจะรู้ว่ามันมีตัวอุปกรณ์อะไรที่มันมากกว่านี้ไหมนะคะสำหรับคนที่แบบอินกับอาชีพนี้แล้วก็เราแพลนนะคะที่อยากจะทำอาชีพนี้ในอนาคตเนี่ยพี่จุ๋มนะคะมี e-book English Aviation นะพี่จุ๋มได้รวบรวมค่ะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบินกว่า 1,000 คำศัพท์ค่ะซึ่งมันจะไม่ใช่แค่อุปกรณ์ความปลอดภัยบนเครื่องบินเท่านั้นค่ะมันยังมีคำศัพท์อีกหลายๆคำศัพท์มากๆเลยนะคะในทุกๆด้านที่เกี่ยวกับงานลูกเรือทั้งหมดเนาะและยังไม่พอนะคะพี่จุ๋มก็มีตัวอย่างประโยคด้วยค่ะที่เราจะสามารถใช้พูดจริงๆบนเครื่องบินได้เลยมันไม่ใช่แค่ safety นะมัน
มีแบบ first aid situation ด้วยนะหรือว่ามีแบบ customer service นะคะตอนที่เราเสิร์ฟผู้โดยสารลักษณะเนี่ยจะเป็นรูปประโยคจริงนะคะที่เราสามารถเอาไปใช้บนเครื่องบินได้เลยแต่ถ้าสำหรับน้องที่ตอนนี้หนูยังไม่ได้เป็นลูกเรือเลยค่ะหนูกำลังอยู่ในสนามที่กำลังสมัครแอร์อยู่ใช้หนังสือเล่มนี้เนี่ยศึกษาไปก่อนได้เลยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมมันจะมีบางครั้งค่ะที่เราอาจจะเจอคำถามที่กรรมการเขาจะให้เรา role play อะเขาอาจจะถามเลยว่าสมมุติว่าฉันเป็นผู้โดยสารอะเธอจะพูดกับฉันยังไงมันจะมีการเทสการทดสอบแบบนี้ด้วยนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าวันไหนมันจะมีการทดสอบแบบนั้นเพราะฉะนั้นไหนๆเราจะอยากเป็นลูกเรือแล้วค่ะเราฝึกไปเลยนะไม่ต้องไปรอให้ถึงเวลาแล้วค่อยฝึกนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้พี่จุ๋มมีโปรโมชั่นด้วยสามารถไปดูรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะได้ที่ลิงก์ใน description box หรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะหวังว่าเนื้อหาของวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆได้บ้างเนาะและถ้าชอบค่ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่จุ๋มด้วยนะคะและก่อนจากการคอมเมนต์มาบอกพี่จุ๋มด้วยว่าดูคลิปแล้วรู้สึกยังไงบ้างมีฟีดแบ็กอะไรยังไงบ้างนะคะอยากให้พี่จุ๋มพัฒนาตรงไหนหรืออยากให้พี่จุ๋มทำคลิปอะไรเพิ่มในตอนต่อไปนะคะก็คอมเมนต์มาบอกพี่จุ๋มได้เลยเดี๋ยวจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะไปจริงๆแล้วค่ะวันนี้ EP หน้านะเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight QR966.